วัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้หลายคนถามนะว่าเรื่องกางเกงของ Pickerwork เนี่ยผ้าบางๆเนี่ยเฟดได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเพราะที่เรารีวิวไปครับก็จะมีแต่18ออน20ออน23ออนเนาะคลิปนี้เราก็นำมาให้ชมครับซึ่งเฟดตัวนี้เป็นของน้องจิโน่เองด้วยใช่ครับผมเองฮะซึ่งก็เฟดมากว่า1 ปีเต็มแล้วนะฮะเป็นผ้าบางทั้งตัวเลยครับผมผ้าบางทั้งตัวแล้วก็เป็นการใส่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนะครับผมใช่ฮะใส่ซักใช่ครับแล้วก็นั่งทำงานออฟฟิศหน้าคอมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับตัวนี้คือรุ่น Sailman Jean Custom 2025นะครับผมใช่ครับซึ่งความพิเศษของกางเกง SMJ 2025เนี่ยมันคือการที่เราสามารถคัสตอมชิ้นส่วนผ้าของแต่ละจุดได้ว่าเป็นผ้าไหนเราจะเห็นว่ากางเกงยีนตัวนี้ครับชิ้นผ้าแต่ละส่วนเนี่ยเป็นคนละผ้ากันหมดเลยสังเกตตรงนี้ให้ชัดเลยครับเป็นสีดำกับสีน้ำเงินนะฮะแม้แต่ซ้ายขวาชิ้นกระเป๋าอะไรเงี้ยครับเป็นคนละผ้ากันหมดเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างตัวนี้ครับจิโน่เป็นผ้าอะไรบ้างครับข้างหน้านะครับเป็นผ้าอันนี้เป็น 13.4 BF ส่วนฝั่งนี้เป็น 12 TS นะฮะซึ่งคอนเซปต์ของตัวนี้ตอนที่น้องจิโน่เลือกคัสตอมเนี่ยก็จะเลือกเป็นชิ้นส่วนหลักเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยจะเป็นผ้าบางทั้งหมดน้ำหนักไม่เกิน14ออนในตอนนั้นนะผ้าในตอนนั้นที่มีเนาะใช่ครับผมก็จะสังเกตว่าของฝั่ง 13.4 BF เนี่ยก็จะเป็นเฟดตรงประมาณช่วงต้นขาช่วงหน้าขาวิสเกอร์เนี่ยหนวดแมวเนี่ยขึ้นมาชัดเลยใช่ครับเพราะจากการที่เวลาเรานั่งเนาะกิจกรรมของเราคือการนั่งทำงานเป็นหลักนั่งตัดต่อวิดีโอนะครับนั่งตัดต่อวิดีโอนั่งวินอะไรเงี้ยก็จะขึ้นหน้าขาเป็นหลักเวลาเรานั่งมันจะเกิดรอยยับเนี่ยครับมันจะขึ้นลายมาส่วนของฝั่ง 12 TS ฮะก็จะขึ้นน้อยกว่าแม้จะใส่เหมือนกันซักเท่ากันนะครับแต่พอตัวนี้มันเป็นผ้ายืดพอผ้ายืดที่มันยืดได้เนี่ยรอยยับมันก็จะคงรูปได้น้อยกว่ามันก็ทำให้ความคมชัดเนี่ยมันน้อยกว่าแต่ก็เฟดเหมือนกันใช่ครับเฟดเหมือนกันนี่ใครว่าผ้ายืดก็สามารถเฟดได้นะครับใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดถัดไปกันครับอย่างด้านนี้ครับผมฝั่งด้านขวาเนี่ยชิ้นหน้าก็เป็น 12HS ใช่ไหมครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น 1950 ใช่ฮะนี่ครับเราเห็นว่า 1950 เนี่ยตัวเป็นผ้าที่เป็นคอตตอน 100% แล้วก็เป็นผ้าในสไตล์วินเทจครับเราเห็นว่าผ้าเนี่ยมีการแตกเนื้อขึ้นมาเลยมาเหมือนแตกเนื้อทรายเลยครับแต่ว่าตัว 12HS เนี่ยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่และอีกจุดหนึ่งที่ชัดเหมือนกันครับก็จะเป็นเทรนแท็กนะครับมาในสไตล์ของเฟสสายวินเทจเนี่ยเราเห็นเลยว่าเทรนแท็กอ่ะมันขึ้นแค่ฝั่งเดียวใช่ครับอีกข้างนึงไม่ขึ้นฝั่งนี้ฮะเป็นฝั่งของ 13.4 BF กับ BF Back นะฮะครับผมเทนแท็กก็จะขึ้นคล้ายๆกันครับเพราะด้วยความที่เป็นผ้าชนิดเดียวกันต่างแค่สีเนื้อผ้าเดียวกันเลยครับก็จะขึ้นฟาโซคอตตอนนะครับเหมือนกันนะฮะต่อไปเป็นจุดพวกแมททีเรียลต่างๆพวกกาดุมพวกแมทพวกคอร์พ็อกเก็ตนะฮะอย่างตัวนี้เป็นผ้าอะไรครับตรงคอร์พ็อกเก็ตเป็น 12HS นะฮะ 12HS เหมือนกันก็จะเป็นผ้าชิ้นเดียวกันเนาะจะเห็นว่าใช้งานบ่อยเหมือนกันนะจะเห็นว่ามีร่องรอยของการใช้งานมีการใส่ของอาจจะใส่เหรียญหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าก็จะไม่ขึ้นเหมือนกับพวกผ้าอ่อนหนาๆที่เห็นเป็นรอยเหรียญชัดๆเลยก็จะเหมือนค่อยๆไล่มิติแต่ไม่ได้เป็นรอยที่คมชัดมากส่วนชิ้นรองก็จะเป็น 13.4 BF Black ใช่ครับก็จะเป็นยีนดำเนาะเวลาเฟดออกมาก็จะเป็นสีเทาดำใช่ฮะแล้วก็เห็นก่อนถ่ายพี่หมีบอกว่าผ้าอันนี้ครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเฟดได้เหมือนกันตัวผ้ากระเป๋ารุ่นนี้ครับตอนที่เป็นผ้าใหม่เนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็นสีดำเป็นผ้าลายทางสีดำแต่จริงๆแล้วมันเป็นอินดิโก้ครับที่ยอมเข้มมากๆพอผ่านการซักครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมเหมือนที่เราทำมาเป็นเสื้อนะครับผมที่เป็นเสื้อเวิร์กแวร์ของเราเสื้อโบลิ่งของเราเนี่ยที่เป็นลายขาวดำจริงๆแล้วเป็นสีอินดิโก้นะครับซึ่งเวลาซักบ่อยๆไปเนี่ยมันก็จะเฟดมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยแล้วก็ดูตรงแมททีเรียลตรงที่เห็นชัดๆก็จะเป็นตรงรีเวทนะที่ดูเป็นความปาติน่าครับผมรีเวทตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุทองแดงนะครับผมเป็นทองแดงหล่อแล้วก็ขัดแต่งด้วยมือที่ไม่ผ่านการทำสีครับเวลารีเวทเนี่ยมันในวัสดุเนี่ยมันมีการใช้งานไปโดนความชื้นโดนอากาศเนี่ยสีมันก็จะมีความเข้มขึ้นเกิดปาติน่าครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่เป็นของใหม่เทียบกับตัวนี้ให้ชมนะครับส่วนต่อมาก็คือเม็ดกลางฮะเม็ดกลางครับผมเม็ดกลางก็จะเป็นกระดุมทองเหลืองกลึงนะครับตัวนี้ก็เกิดปาติน่าเช่นเดียวกันครับตอนแรกมันจะเป็นเหมือนเงาเลยครับพอใช้งานไปเนี่ยมันก็จะมีสีที่เข้มขึ้นครับผมใช่ครับตัวนี้ซักเครื่องเลยไหมครับซักเครื่องนะครับซักเครื่องนะครับซักเครื่องแบบใส่ลุยใส่ใช้งานเลยใช่ครับผมโอเคส่วนเม็ดบนนะครับก็จะเป็น Silver 925ตัวนี้ก็ยังเงางามสวยงามเลยครับงามปกติสวยงามเหมือนเดิมเพราะยิ่งถ้าสมมติว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ยกระดุมเนื้อเงินแท้เนี่ยครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหมือนสีเทาดำเวลาพาติน่าของมันจะค่อยสีเทาเข้มขึ้นแต่พอเราซักบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินสวยงามแบบนี้เลยถึงว่าอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะที่โน่จะเห็นแบบกางเกงเฟดบางตัวที่โชว์อยู่ที่ถ้ำหมูเสือเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบกระดุมมันจะค่อนข้างดำเนาะพอทิ้งไว้นานๆแต่พอเราซักเนี่ยพวกผงซักฟอกอะไรมันก็จะทำความสะอาดให้เนื้อเงินกลับมาเงางามเหมือนเดิมอันนี้เป็นผมเพิ่งรู้เหมือนกันอีกจุดนึงครับก่อนจะไปด้านหลังที่เห็นตรงนี้มีเสน่ห์มากๆตัวนี้คือ Lopping Effect นะครับผมเฟดบริเวณปลายขาลูกโซ่นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ฝั่งที่เป็นผ้า 1950 ทูขึ้นมาชัดมากแต่ว่าพอฝั่งที่เป็นผ้ายืด 12A ครับไม่ขึ้นเลยไม่มีเลยโล่งเลยโล่งโจ้งเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้มันยืดเนาะลูกโซ่ที่มันเย็บเนี่ยมันเลยไม่ได้ดึงกันเกิดเป็น Lopping Effect ขึ้นมา
ส่วนฝั่งนี้ก็จะดูคล้ายๆกันนะฮะเพราะด้วยความเป็นผ้าชนิดเดียวกันใช่ครับก็ขึ้นสวยงามเลยยังสวยงามนะฮะไปดูกันที่ด้านหลังบ้างครับพี่หมีด้านหลังครับผมต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมครับผมก็อย่างที่บอกไปนะฝั่งนี้คือ1950 นะฮะส่วนฝั่งนั้นก็คือ 13.4 BF Black เป็น Black นะครับผม1ตัว1950ก็เป็นผ้าในสไตล์วินเทจเนาะผ้าแตกนี่ตรงนี้แตกสวยขึ้นลายสวยงามเลยครับส่วนของฝั่ง 13.4 BF Black นี่ก็สำหรับคนที่สงสัยว่ายีนดำเนี่ยมันจะเฟดไปยังไงก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้เทาดำนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีฮันนี่คอมเลยครับใช่ครับเพราะว่ามันเกิดจากการที่ผมนั่งอย่างเดียวแล้วก็เป็นการแบบใส่ซักตลอดเนาะใช่ครับรอยยับตรงนี้ก็เลยคลายตัวมันเลยจะมีแต่รอยยับบริเวณหน้าขาอย่างเดียวแต่ถ้าสังเกตดีๆอีกอย่างหนึ่งครับตรงบริเวณปลายขาครับผมก็จะเห็นว่ามันมีดาเมจอยู่นิดนึงฮะตัวนี้ถ้าเกิดมาจากการที่ผมเนี่ยพับขาในช่วงแรกแล้วไม่ค่อยขาดครับอย่างนี้มันก็จะเวลาตรงนี้มันก็จะมีโอกาสขาดได้ง่ายนะเป็นรอยเปื่อยๆตรงนี้ใช่ครับผมวิธีแก้ก็คือให้เราหลังใส่ครับให้เราอาจจะคลายออกอาจจะไม่ต้องทุกวันครับอาจจะแบบ 2-3 วันครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งคลายออกแล้วก็ปัดฝุ่นออกใช่ครับซึ่งพี่กูเบอร์ก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะมาดูส่วนอื่นกันต่อครับจิโน่ส่วนอื่นนะก็จะมีจุดหนึ่งที่พิเศษกว่าตรงอื่นที่ไม่ใช่ผ้าบางนะฮะก็คือตรงกระเป๋าหลังของตัวนี้ก็จะเป็นหนาขึ้นมาใช่ครับเป็นผ้า17 SR นะครับผมผ้าที่หมดไปแล้วส่วนฝั่งของพี่ก็จะเป็น20 BCI ครับก็เป็นผ้าที่หมดไปแล้วเช่นกันใช่ครับเรียกว่าแรเลย2ตัวนี้ก็จะสังเกตว่าฝั่งนี้เป็นอักซ่อนก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยสำหรับฝั่งพวอักซ่อนก็จะเป็นการปักนูนๆไว้ข้างในครับผมเวลาจุดที่นูนเนี่ยมันเกิดการเสียดสีมากกว่าเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นลายขึ้นมาก็เลยสีมันจะซีดเฉพาะจุดนี้ส่วนฝั่งนี้ก็สวยมากฝั่งนี้ตัวได้สีฟ้าจะเป็นการปักครับผมแล้วมันจะมีเส้นที่เราเดินลายด้วยมือเป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มตรงกลางอีกทีนึงครับพอจุดนี้เนี่ยพอมันมีได้ขึ้นมาครับโดนเสียดสีน้อยกว่าจุดที่อยู่รอบนอกครับมันทำให้ตรงข้างในเนี่ยยังเข้มอยู่เนาะที่เราเห็นไหมเห็นชัดเจนนะตัวนี้ยังเข้มอยู่มันเลยเกิดเป็นเหมือนแถบขึ้นมาสวยดีครับตรงนี้ครับแล้วก็การเดินแบบ3เส้นแบบนี้ไม่ได้มีในรุ่นปกติของเราด้วยพิเศษมากๆพิเศษฮะสำหรับรุ่นนี้ส่วนป้ายหนังฮะครับผมก็พาติน่าเข้มขึ้นอย่างชัดเจนฮะตอนแรกเนี่ยจะเป็นหนังวัวฟอกฝาดนะครับก็จะเป็นสีอ่อนๆเลยพอเวลาใช้งานไปเนี่ยมีผ่านการซักสีก็จะเข้มขึ้นผ่านการใส่โดนน้ำโดนเหงื่อใช่ฮะแล้วก็อย่าง2ชิ้นนี้เป็นผ้าอะไรครับ12 KS ครับตรงนี้เป็น12 KS นะครับผมใช่ครับผมตัวนี้ก็เป็นเหมือนผ้ายืดด้วยใส่สบายแล้วก็ขอบเอวล่ะครับขอบเอวก็12 KS อันนี้ที่มันยืดด้วยสบายยืดก็จะใส่สบายด้วยนะครับสวยงามมากมีการใช้งานจริงนะครับมีเป้าขาดไปแล้วใช่ครับเป้าขาดไปแล้วฮะเดี๋ยวส่งมาเซอร์วิสตอนนี้ซักเรียบร้อยใช่ฮะเปลี่ยนจบเรียบร้อยก็เตรียมเซอร์วิสฟรีฮะตลอดอายุการใช้งานก็คือเซอร์วิสกันยาวๆเลยครับไม่ได้จำกัดจำนวนปีหรือว่าไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นการซื้อมือ1สมมติว่าเราซื้อมือ2ในกลุ่ม Pickleworks Official Market มาก็สามารถนำมาเซอร์วิสได้เช่นกันก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการเฟดแบบหนึ่งนะฮะที่สำหรับคนที่สงสัยว่าถ้าเราไม่ได้เป็นสายแบบปั้นเฟดลุยไฮคอนทราสใส่เยอะซักน้อยเนี่ยมันจะเฟดได้ไหมพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยจะเฟดได้ไหมก็จะเป็นออกมาเป็นรูปแบบนี้นะก็จะเฟดได้แล้วก็มันสนุกด้วยเนาะสนุกไปกับเนื้อผ้าอย่างตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าเนื้อผ้าแต่ละแบบเนี่ยแม้ว่าจะใช้งานเหมือนกันโดยคนเดียวกันใส่แบบเดียวกันซักแบบเดียวกันเนี่ยเท็กเจอร์ผ้าออกมาไม่เหมือนกันเลยครับนี่ดูฝั่งนี้ฮะดูชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราก็จะมีฟิตพิกของน้องจิโน่ด้วยนะฮะเป็นก่อนเฟดกับหลังเฟดใช่ฮะสังเกตง่ายๆดูที่ทรงผมฮะก่อนเฟดหลังเฟดอันนี้ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ครับผมคอนเทนต์นี้ใช้เวลา1 ปีเต็มใช่ครับก็ไปดูเลยครับ